เราจะมาพูดถึงงานศิลปะใน MV Feel My Rhythm ของ Red Velvet ค่ะใน MV ตัวนี้มีงานศิลปะของศิลปินที่แตกต่างกันมากๆแอบซ่อนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่เคร่งศาสนามาจนกระทั่งวาดภาพที่ผ่านมา500 กว่าปีหลังจากที่เขาตายแล้วคนในโลกยุคปัจจุบันก็ยังไม่เข้าใจว่าสรุปว่าเขาวาดอะไรกันแน่หรือศิลปินที่ปฏิวัติการวาดภาพศาสนาโดยการวาดภาพพระเยซูในลักษณะแบบคนปกติถึงขั้นที่มีเลือดออกเหมือนเด็กธรรมดาแล้วก็ศิลปินที่เปลี่ยนการวาดรูปวิวจากการวาดสเก็ตช์ธรรมดาเป็นภาพวาดจริงจังจนกระทั่งภาพวาดที่สวยงามของเขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในงานศิลปะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยใน MV เนี้ยมีภาพเท่าที่เราดูและรีเสิร์ชมานะคะประมาณ26 ภาพที่เป็น reference แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงภาพหลักๆก่อนแล้วกันซึ่งภาพที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือภาพ The Garden of Earthly Delight ของ Hieronymus Bosch นะคะภาพนี้เนี่ยตอนนี้มีอายุถ้าไม่500ก็600 ปีได้แล้วนะคะแต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยคนก็ยังคงพูดถึงภาพนี้กันอยู่ถ้าคลิปนี้เราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขอโทษด้วยเพราะว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนคลิปนี้จะต้องออนวันพฤหัสเราก็เลยนั่งทำรีเสิร์ชจนถึงตอนนี้แล้วก็เลยค่อนข้างมีความง่วงนิดนึงแต่ก็จะพยายามทำให้มันสนุกที่สุดค่ะทุกคน นี่คือการเชียร์ตัวเองขึ้นมาปกติแล้วเนี่ย Red Velvet ก็มักจะทำ MV ที่แบบมีเรื่องราวแอบซ่อนอยู่แล้วแล้วก็มีสีสันที่สวยงามอยู่แล้วซึ่งเราคิดว่าเรื่ององค์ประกอบศิลป์หรือเรื่องสีสันอะไรเงี้ยเราเคยพูดถึงไปในคลิปก่อนๆไปเยอะแล้วดังนั้นคลิปนี้เนี่ยเราอยากจะมา introduce คุณให้รู้จักกับงานศิลปะใน MV นี้มากกว่ามันอาจจะเป็นทฤษฎีที่เอาไปตีความหมายของ MV นี้ได้ก็คือเท่าที่เราสังเกตนะมันมี3ภาพหลักของ3ศิลปินที่ดูเหมือนจะเป็นภาพที่เขาใช้เยอะใน MV นี้นะคะก็คืองานของ Bosch งานของมาเน่แล้วก็งานของศิลปินในกลุ่ม Pre-Raphaelite อย่าเพิ่งเบื่ออยู่กับเราก่อน3กลุ่มนี้ความแตกต่างกันก็คืองานของ Bosch เป็นงานที่ค่อนข้างจะอินเคร่งศาสนามากๆในยุคที่เขาเกิดมาต่อมาภาพในยุค Pre-Raphaelite เนี่ยเป็นภาพที่เขาเริ่มวาดภาพศาสนาในลักษณะของคนในรูปแบบชีวิตประจำวันแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยคืองานของมาเน่งานของมาเน่เนี่ยอยู่ในยุค Impressionist เนอะซึ่งยุคนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบเบื่อที่จะวาดรูปเกี่ยวกับศาสนาหรืออะไรละอยากจะวาดภาพความประทับใจต่อสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นวิวหรือชีวิตผู้คนธรรมดามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่างานที่เขาเลือกมาค่ะมันแสดงให้เห็นถึง evolution ของความคิดของมนุษย์ที่มีต่อมุมมองของคนและศาสนามากๆเลยก็เลยเราตรงเนี้ยเราจะไม่ตีความให้ก็แล้วกันว่า MV หมายถึงอะไรแต่ว่าเราจะมาเล่าเรื่อง movement ศิลปะ3 movement นี้ให้ฟังเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปตีความเพิ่มเติมเนาะเราจะมาพูดถึงงานชิ้นแรกกันก่อนที่ถูกใช้เยอะที่สุดเลยก็คืองานของ Bosch นะคะงานนี้เนี่ยถูกวาดในแบบที่เรียกว่า triptych ก็คือเป็น panel ไม้3 อันที่สามารถเปิดปิดได้ตอนที่ปิดเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพรูปหนึ่งนะคะเป็นสีโมโนโครมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำเนิดโลกแล้วพอเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะได้รูปที่แตกต่างออกไปที่เล่าเรื่องปกติทริปติกเนี่ยเป็นภาพที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในยุคนั้นนะคะก็จะวาดให้แบบว่าภาพหลักอยู่ตรงกลางแล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาอาจจะเป็นภาพผู้ที่บริจาคเงินเพื่อที่จะวาดภาพนี้หรือภาพเซนต์ต่างๆเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เพิ่งผ่านยุคกลางมานะคะแล้วกำลังเข้ายุคเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการช่วงยุคกลางเนี่ยเป็นยุคที่แบบคนค่อนข้างจะเคร่งศาสนามากๆทำให้ภาพวาดในยุคนั้นเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับศาสนาหรือถูกวาดเพื่อคริสตศาสนาจักรอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นภาพของบอชเนี่ยก็คือมีความใหม่ตรงที่เขาใช้เทคนิควาดแบบทริปติกแต่ว่าเขาไม่ได้วาดเป็นภาพศาสนาแบบมีภาพเซนแล้วก็มีภาพผู้บริจาคทั้ง3ภาพในแพนเนลตรงกลางของเขาเนี่ยเล่าเรื่องที่แตกต่างกันและเป็นภาพวาดหมดเลยภาพทริปติกอันนี้ของบอชเนี่ยเขาให้ดูจากฝั่งซ้ายแล้วก็กลางแล้วก็ไปขวานะคะโดยที่ภาพซ้ายและภาพกลางเนี่ยกลาง โดยที่ภาพซ้ายและภาพกลางเนี่ยเล่าเรื่องสวนอีเดนแล้วก็ภาพขวาสุดเนี่ยเล่าเรื่องนรกนะคะภาพทริปติกอันนี้นะคะแบ่งออกเป็น3ส่วนที่มีเส้นขอบฟ้าร่วมกันแล้วก็มี perspective จางๆจนถึงได้มีซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของงานศิลปะในยุคนั้นเนอะแล้วก็ภาพเนี่ยแบ่งระยะออกเป็น3ระยะก็คือบน
กลางล่างแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีน้ำเสมอเป็นแบบทะเลสาบแล้วก็ทะเลสาบน้ำแข็งส่วนบนเนี่ยเป็นภาพตึกก็จะเป็นตึกแปลกๆที่เขาเอาไปใช้ใน MV ที่เราเห็นกันนะคะส่วนช่วงหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นภาพแบบรายละเอียดที่สุดที่เป็น subject หลักของแต่ละภาพด้วยความที่ภาพเนี่ยวิชวลมันแปลกประหลาดมากแบบมีสัตว์หน้าตาแปลกๆมากมายมีสตรอเบอรี่เป็นขนมีตึกหน้าตาแปลกอะไรอย่างเงี้ยเราในยุคปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยก็จะแบบว่าบอชเมายาหรือเปล่าตอนที่วาดรูปนี้แต่จริงๆแล้วไม่นะคะบอชไม่มีทางเมายาเพราะว่าบอชเป็นคนเคร่งศาสนามากๆค่ะชื่อบอชของเขาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ชื่อจริงของเขาเนอะเยโรนิมุสบอชเนี่ยเป็นชื่อนามปากกาแล้วบอชเนี่ยเป็นชื่อที่มีที่มาจากเมืองที่เขาอยู่ซึ่งเมืองที่เขาอยู่เนี่ยเป็นเมืองที่เคร่งศาสนามากๆค่ะมีโบสถ์อยู่ถึง40โบสถ์ในเมืองเล็กๆแล้วก็คนประมาณ1 ใน 16คนในเมืองเนี่ยทำงานให้กับโบสถ์เราอ่านในบทวิจารณ์ศิลปะเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่สามารถจะมองภาพนี้ด้วยมุมมองแบบคนปัจจุบันได้นะเราต้องมองภาพนี้โดยคิดถึงว่าคนในสมัยก่อนในยุคนั้นเขามองโลกในอดีตเขาเป็นยังไงคือในยุคนั้นเนี่ยแม้แต่เซ็กส์ยังถูกมองว่ายังเป็นเรื่องที่ผิดบาปอยู่เลยคนเราไม่ควรจะทำอะไรอย่างนั้นมันเป็นบาปไม่ว่าจะภาพสัตว์แปลกหรือคนทำท่าแปลกในภาพวาดของบอชเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมาจาก reference ของหนังสือในยุคนั้นค่ะคือยุคนั้นเนี่ยถึงจะเก่าแต่ว่าก็เริ่มมีการเดินทางไปที่ต่างๆแล้วคนเนี่ยยังไม่มีกล้องถ่ายรูปเนาะเขาก็เลยจะแบบจดบันทึกภาพสัตว์แปลกที่ไปเจอตามที่ต่างๆเช่นภาพยีราฟอะไรเงี้ยด้วยการวาดรูปซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการวาดรูปของคนที่เดินเรือตรงนั้นนะว่าเขาวาดสวยไม่สวยยังไงทำให้ในหนังสือ Archive ในยุคนั้นและก็เป็น Pinterest ของยุคนั้นเนี่ยก็จะมีภาพสัตว์เช่นยีราฟแต่ถูกวาดแปลกมากๆหรือสัตว์ในเทพนิยายสัตว์ในจินตนาการต่างๆที่ต่อไปเราจะพูดถึงงานศิลปะในยุคถัดมานะคะก็คืองานศิลปะแบบ Pre-Raphaelite ซึ่งภาพที่เป็น Pre-Raphaelite ที่โผล่ใน MV นี้เนี่ยก็มีภาพโอฟิเลียภาพ Nymph Finding the Head of Orpheus Pre-Raphaelite เนี่ยเป็น movement ศิลปะที่กำเนิดขึ้นในอังกฤษนะคะเกิดจากศิลปินเด็กๆเนี่ยเขาเบื่อการวาดภาพแบบเดิมๆที่แบบเอาแต่วาดภาพไบเบิลวาดภาพศาสนากันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยวาดภาพนวนิยายศาสนาเหมือนกันแต่ว่าเอามาวาดให้ดูมีความเป็นมนุษย์มีอารมณ์มีความเรียลลิสติกมากขึ้นเช่นอย่างภาพโอฟิเลียเนี่ยก็คือวาด expression หน้าที่มันดูแบบมันดูชัดแต่หน้ามันดูมีอารมณ์ไม่ได้ดูลอยๆเหมือนงานศิลปะสมัยก่อนหรือว่าอย่างภาพที่ดังมากๆใน movement เนี่ยชื่อว่า Christ in the house of his parents ก็คือเป็นภาพพระเยซูในบ้านของพ่อแม่ของเขาซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคนวาดภาพพระเยซูพระแม่มารีเนี่ยเขาก็จะวาดให้ดูแบบเป็นพระเจ้าดูศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแต่ว่าศิลปินคนนี้อายุ21นะคะตอนที่วาดภาพนี้เขาวาดภาพพระเยซูเป็นเด็กคนหนึ่งที่เหมือนเข้าไปเล่นซนในเวิร์กช็อปของพ่อที่เป็นช่างไม้เสร็จแล้วก็มือเป็นแผลอาจจะไปซนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเวิร์กช็อปช่างไม้อันนี้ก็คือแบบรกมีเศษขี้ไม้อะไรอย่างเงี้ยตอนที่ภาพนี้ออกมาเนี่ยคนด่าทั้งประเทศคือมีคนเขียนคอลัมน์ด่าภาพนี้ลงหนังสือพิมพ์เพราะว่าแบบคุณวาดภาพพระเยซูแบบนี้ได้ยังไงนี่มันไม่สมควรเลยไม่เหมาะสมเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าภาพเนี้ยดังเป็นพลุแตกแล้ว movement Pre-Raphaelite เนี่ยก็กลายเป็น movement ที่แบบค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมีคนพูดถึงหลายคนนะคะแล้วเอกลักษณ์ของงานชนิดเนี่ยก็คือเขาผสมทั้งความคลาสสิกความโรแมนติกของเรื่องราวแบบโบราณว่าผู้หญิงผมยาวสลวยสวยท่าทางแบบคลาสสิกแต่ก็บวกกับอารมณ์และความเรียลลิสติกซึ่งเราก็จะเห็นการใช้ movement ของแบบนี้เอามาอยู่ใน MV เนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะและอีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นงานที่หลายๆคนชอบก็คืองานของมาเน่นะคะคลอดมาเน่เนี่ยเขาเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสนะคะที่ตอนที่เขาทำงานเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในปารีสแล้วตอนนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะวาดภาพคนวาดภาพอะไรต่อมีอะไรที่แบบค่อนข้างจะอินดอร์แต่มาเน่เนี่ยเขาเบื่อค่ะเขารู้สึกเบื่อสิ่งที่ทุกคนทำกันไม่อยากจะทำเหมือนคนอื่นๆเขาก็เลยหิ้วแคนวาสออกไปนั่งวาดภาพข้างนอกแล้วก็วาดทั้งภาพเนี่ยให้เสร็จโดยการที่อยู่ outdoor ไปเลยแล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะวาดภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆแล้วใช้ฝีแปรงแบบหยาบๆเหมือนเขียนเข้าไปด้วยความรวดเร็วเพื่อที่จะเก็บความประทับใจความอิมเพรสชันที่มีต่อสถานที่และวิวทิวทัศน์ที่มองเห็นตรงนั้นก็เลยเกิดเป็น movement ที่ชื่อว่า impressionist ค่ะหรือว่าภาพความประทับใจที่เป็นภาพชีวิตประจำวันของคนทั่วไปหรือวิวทิวทัศน์ที่ทุกคนมองเห็นกลายเป็นงานศิลปะที่ได้รับความนิยมสูงมาก
มาเน่เนี่ยเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีเงินทองตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ต้องตายก่อนถึงดังเพราะว่าการที่แบบเขาวาดภาพชีวิตประจำวันของคนทั่วไปเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบงานของเขามากๆศิลปิน3คนนี้เขามีความเหมือนกันตรงที่อย่าง Impressionist เนี่ยมันเป็นงานที่เน้นฝีแปรงหนักๆหยาบๆใช่ไหมคะและฟาไลน์เนี่ยก็คล้ายกันก็คือจะวาดให้เห็นฝีแปรงแล้วบอชเนี่ยงานของบอชในยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คนจะวาดภาพสีน้ำมันแบบเนียนเกลี้ยงแบบเกลี่ยละเอียดแทบจะไม่เห็นฝีแปรงเลยแต่ว่าบอชเนี่ยเป็นคนในยุคนั้นที่วาดภาพแบบเห็นฝีแปรงชัดๆซึ่งถือว่าแปลกมากๆนะคะแล้วใน MV เนี้ยเวลาที่เราเห็นภาพน้องๆ Red Velvet เขาถูกเปลี่ยนเป็นงานศิลปะเนี่ยเขาจะทำให้มันดูแบบมีฝีแป้งหยาบๆแบบคลิกๆซึ่งเราว่าเขาน่าจะตั้งใจเพราะว่าเขาเองก็คงทำรีเสิร์ชอะไรแบบนี้มาเหมือนกันว่าจุดเด่นของงานที่เขาเอามาใช้อ่ะมันคือการใช้ฝีแปรงแบบนี้แล้วเราชอบมากเราว่ามันคือความละเอียดและความใส่ใจแล้วแบบมันทำให้การเอางานศิลปะมาเปลี่ยนเป็นเซตอาร์ตใน MV อ่ะมันดูไม่ขัดหูขัดตามันดูถูกที่แล้วตอนที่เป็นภาพคนที่เป็นงานศิลปะมาเจอภาพถ่ายจริงๆมันก็ไม่ขัดตาเพราะว่าเขาแบบได้ดูสีดูแสงดูเรื่องฝีแปรงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีมากๆเราชอบศิลปะมันมาพร้อมเรื่องราวแล้วก็มาพร้อมแบบแบ็กกราวน์ของประวัติศาสตร์ในยุคนั้นมันจะทำให้เราแบบเข้าใจแล้วก็ได้รู้จักคนในยุคนั้นมากขึ้นโดยที่แบบสนุกอะแล้วเราว่าในยุคต่อจากนี้คนก็คงมาดู MV ในยุคนี้นะแล้วก็คงจะแบบสงสัยว่าพวกเราคิดอะไรอยู่ตอนที่ทำ MV หรือทำคลิป YouTube อะไรแบบนี้ก็สนุกดีสำหรับคลิปนี้เราก็จะพูดถึงงานศิลปะประมาณนี้ค่ะก็เป็น MV ที่สวยมากแล้วก็เราว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้เห็น MV อย่างนี้เราก็เลยจะได้พูดถึงเรื่องงานศิลปะที่แตกต่างกันในยุคสมัยต่างๆแล้วก็แน่นอนว่าได้ดูสาวๆ Red Velvet ที่น่ารักแล้วก็ได้มองเห็นการที่เขาแบบเอางานอาร์ตมาทำให้มันอยู่ในยุคใหม่แบบนี้แล้วทำให้คนในยุคเราได้พูดถึงงานอาร์ตในอดีตเนี่ยเราว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆมันมีสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจคือมีคำพูดว่า nothing is original นะคะแบบไม่มีอะไรเป็น original หรอกในโลกนี้เพราะว่าแบบอย่างสมมติงานนี้เขาก็ได้ inspiration มาจากงานของ Bosch งานของหลายๆคนตัว Bosch เองก็ได้ inspiration มาจากภาพคนที่ไปวาดสัตว์ต่างๆที่ตอนที่ไปเดินเรือเจอมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องเครียดไปว่าแบบโอ๊ยฉันเกิดสายเกินไปฉันคงจะไม่สามารถคิดอะไรที่เป็น original ได้อีกแล้วเพราะว่า nothing in this world is original แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราเพิ่งสร้างทั้งที่เราเกิดมาทีหลังเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีสู้ของที่อยู่ในอดีตไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเสพงานศิลปะค่ะบ๊ายบาย